วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้นะคะเราเอาเมนูเด็ดๆมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับไข่ผัดมะเขือเทศคีโตนะคะเมนูง่ายอร่อยแล้วดีต่อสุขภาพนะคะเหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักเป็นอย่างยิ่งค่ะซึ่งส่วนผสมมีไม่เยอะนะคะเรามาพร้อมเทคนิคทำให้ไข่นั้นนุ่มมากๆเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะใช้ไข่นะคะจำนวน3ฟองกันนะคะตีลงไปเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะตามด้วยนมอัลมอนด์ค่ะอัลมอนด์นะคะเป็นตัวทำให้นะคะนมอัลมอนด์นะคะเป็นตัวทำให้ไข่นั้นนุ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะและละมุนลิ้นนะคะหลังจากนั้นใส่เกลือ1 หยิบมือค่ะใส่ผงปรุงรสคีโตนิดหน่อยนะคะตีให้เข้ากันค่ะหลังจากตีให้เข้ากันสักครู่นะคะจนเนื้อไข่นะคะโดนเกลือละลายหมดเราก็จะใช้น้ำมันมะกอกใช้น้ำมันมะกอก1 ช้อนชาค่ะหลังจากนั้นรอให้น้ำมันร้อนนิดนึงเจียวกระเทียมลงไปค่ะเพื่อฝักหอมและนัวนั่นเองค่ะหลังจากนั้นใส่ไข่ลงไปเลยค่ะใส่ไข่แล้วก็คนไข่ให้แตกนะคะเพื่อจะให้ไข่สุกหลังจากนั้นนะคะใส่มะเขือเทศหั่นเต๋าลงไปนั่นเองค่ะผัดให้เข้ากันนะคะไม่ต้องปรุงรสเพิ่มแล้วนะคะโรยด้วยต้นหอมซอยที่จัดเตรียมไว้นะคะเมนูนี้จะช่วยคุณลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีค่ะและมีเคล็ดลับนะคะและมีเคล็ดลับสำหรับเมนูสุขภาพนี้นะคะให้เลือกมะเขือเทศนะคะสีแดงสดเพราะมีไลโคปีนสูงและเลือกมะเขือเทศลูกใหญ่ๆนะคะได้เนื้อเยอะๆนะคะแล้วก็เพิ่มผักอย่างอื่นลงไปผัดได้เช่นแฮดหรือแครอทนะคะต่างๆได้นะคะซึ่งเมนูนี้นะคะสามารถทานในมื้อเช้ามื้อกลางวันหรือมื้อเย็นก็ได้นะคะเมนูนี้เป็นเมนูทำง่ายที่ทุกคนสามารถทำได้ค่ะลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักทุกคนและทนทานคีโตทุกคนค่ะลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ